ทัศนศึกษาโรงงานเหล็กแผ่นเคลือบสีครับ พูดชื่อนี้คุณผู้ดูหลาย ๆ ท่านอาจจะงง แต่ถ้าบอกว่าเมทัลชีทที่เอาไว้ทำหลังคาเอาไว้ทำผนังจะเริ่มเห็นภาพขึ้น ซึ่งจริง ๆ แล้วนอกจากทำหลังคาทำผนังนะครับมันทำอะไรได้บ้างครับโบจริง ๆ มันเอาไปทำทั้งตัวระแนงไม้ก็ได้ค่ะหรือบางคนเนี่ยจะเอาไปทำเป็นผนังเลยแทนการทำวอลเปเปอร์วัสดุปิดผิวไปเลยใช่ค่ะใช่ค่ะเมทัลชีทนี่มันฮิตตั้งแต่ตอนไหนครับจริงๆเลยคือประมาณ10 ปีที่แล้วค่ะคนเนี่ยเปลี่ยนจากสังกะสีที่มันเป็นสนิมแดงๆตามชุมชนค่ะมาใช้เป็นอะลูซิงค์ทีนี้จากอะลูซิงค์ที่มันเป็นเงินเนี่ยคนก็เริ่มเอามาเคลือบสีให้มันมีสีสันมากขึ้นข้างหลังเราคือเหล็กใช่ไหมครับใช่ค่ะข้างหลังนี่คือวัตถุดิบเลยค่ะอย่างนี้ไปรับมาจากไหนยังไงครับตลาดไทยครับพี่ นี่ได้ผลไม้เมื่อกี้คุณโบอธิบายใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มีการใช้สังกะสีในการเอามาทำหลังคาแต่พบปัญหาที่ว่าสังกะสีเนี่ยสนิมขึ้นง่ายเขาเลยมีการเอาอลูมิเนียมมาผสมเข้ากับตัวสังกะสีเพราะฉะนั้นเหล็กที่เราใช้เนี่ยจะเรียกว่าเหล็กกาวาลุ่มหรือเหล็กอะลูซิงค์ซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างอลูมิเนียม 55% และกาวาไนท์อีก 45% ซึ่งเหล็กพวกนี้เนี่ยเรามีการนำเข้าจากไต้หวันจากเวียดนามแล้วก็จากอินโดนีเซียในเทียร์ล่างสุดของเราจะมีนำเหล็กจีนเข้ามาในประเทศไทยเราผลิตเหล็กไม่ได้ครับประเทศไทยเราผลิตเหล็กได้แต่ว่าตอนนี้จะมีแค่โรงเดียวเมืองไทยจะไม่มีตัวเหมืองเหล็กเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าต้นน้ำที่สุดของเมืองไทยก็ยังต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศเหล็กแถวนี้มันมีที่ไหนเยอะครับตอนนี้มาแรงแซงโค้งจะเป็นเวียดนามเหล็กที่เราสั่งเนี่ยเราจะมีกระบวนการในการไปซอร์ซิ่งหลักๆผมกรุ๊ปเป็น3อย่างแรกเนี่ยคือเราจะบินไปดูที่โรงงานก่อนบินไปดูลายผลิตเขาบินไปดูการควบคุมคุณภาพของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกลับมาสรุปกันเราจะส่งเทคนิคสเปคของเราว่าเหล็กที่เราจะซื้อเนี่ยเราต้องการสเปคอะไรบ้างเสร็จปุ๊บเขาจะต้องทำแผ่นตัวอย่างตามสเปคที่เรากำหนดไว้มาให้เราขั้นตอนที่2เราจะเข้าห้องแลบมินิแลบของเราเนี่ยจะลองเคลือบสีดูและทดสอบ property ต่างๆทดสอบ property ทั้งหมดเสร็จแล้วเรียบร้อยใช้ได้เราจะลองสั่ง trial lot เข้ามาก็คือเป็นจำนวนน้อยๆเข้ามาเพื่อมาลองรัน production จริงๆถ้าไม่มีปัญหาเราก็จะนำไปใช้ในการผลิตแล้วเมื่อเราได้เหล็กที่เราสั่งตามออเดอร์นี่ครับแล้วเรามาทำอะไรกับมันต่อนะฮะสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญเลยสำหรับลายนี้คือเนื่องจากเราเป็นลายเคลือบสีบริษัทสีเองก็มีความสำคัญที่สุดไม่แพ้กับเหล็กเลยสีที่เราเอามาใช้เนี่ยมาจาก AkzoNobel เป็นท็อป3ของโลกที่เอามาทำสีเคลือบสีปกติสีขาวสีแดงสีเหลืองเนี่ยแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงที่เราเอามาพิมพ์ลายเป็นลายไม้ลายสนิมอันนี้เราจะเอามาจากของโนรุเกาหลีค่ะการพิมพ์ลายเนี่ยคือการที่เราทำลวดลายต่างๆลงบนผิวเหล็กเช่นลายไม้ลายสนิมเป็นต้นลายไม้ลายสนิมลายสนิมไอเดียเนี่ยมันมาจากว่าแต่ก่อนเนี่ยสถาปนิกชอบเอาเหล็กไปกัดสนิมเองให้มันออกแนวลอบๆดิบๆทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกัดเท่าไหร่ใช้น้ำยาหยุดเท่าไหร่สนิมก็ไม่หยุดมันก็ลามไปเรื่อยๆก็จะมีปัญหากับความแข็งแรงของตัวเหล็กใช่ทีนี้พออย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยเอามาทำเหล็กลายสนิมซะให้การรับประกันให้การใช้งานเนี่ยมันเท่ากับเหล็กเคลือบสีปกติเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันต่อครับก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสู่กระบวนการผลิตแล้วค่ะทิชชู่เหล็กยักษ์ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นเหล็กเฉยๆหรือว่าเป็นเหล็กที่เคลือบอลูมิเนียมมาแล้วครับเหล็กที่เคลือบอลูมิเนียมมาแล้วค่ะกระบวนการของเราคือเอาไปเคลือบสีอีกทีนึงคือตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งตากแดดอยู่ในโกดังอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่ได้มีสนิมขึ้นแล้วคือจะบอกว่าไม่มีสนิมเลยไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ถึงเราจะเคลือบมาแล้วแต่เราไม่ได้ปิดผิวเพราะฉะนั้นอันนี้ผิวตรงนี้มันยังเป็นผิวที่เคลือบแค่น้ำมันกันสนิมไว้1ม้วนหนักเท่าไหร่ครับม้วนเล็กสุดของเราคือ7ตันใหญ่สุดคือ20ตันเชื่อไหมจิรุตบุตรแห่งซูเปอร์แมนสามารถยกขึ้นได้ด้วยมือข้างเดียวใช้ฟันโชว์เขาแกยกยังไม่ได้เลยพี่แล้วราคาล่ะครับราคาของวัตถุดิบเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ชั้นเคลือบที่เราจะเอามาใช้ด้วยขึ้นอยู่ที่ประเทศด้วยณเวลานั้นๆด้วยค่ะอันนี้เหมือนตู้ขี้ตุ๊กตายักษ์นะNT process ค่ะเริ่มต้นขั้นตอนเครื่องจักรนี้ทำงานยังไงครับเคนี้จะเอาเหล็กม้วนเข้าไปสู่ตรงเราจะเรียกกันว่าแขนตรงนี้เราจะเห็นกันว่ามันมี2แขนมีแขนนี้กับแขนข้างในแล้วไงต่อเราจะเรียกกันว่าม้วน A กับม้วน B คือ process line เนี่ยมันเป็น continuous line เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหล็กแผ่นในการวิ่งเข้าไปเนี่ยมันจะขาดออกจากกันไม่ได้พอม้วน A มันหมดปลายม้วน A กับต้นม้วน B จะมาต่อกันเพื่อวิ่งต่อไปเรื่อยๆทำไมโรงงานที่นี่มันเป็นเชฟแบบสูงๆคือเนื่องจากตัว NT accumulator ตัวนี้ค่ะในโลกนี้มันจะมีอยู่2อย่างคือแนวตั้งกับแนวนอนถ้าแนวนอนเนี่ยเราต้องซื้อที่ดินกว้างออกไปอีกยาวออกไปอีกเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะทำแนวยาวเราก็ทำแนวสูงเพื่อ environment ในการทำงานด้วยค่ะว่ามันจะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นถ้ายิ่งโรงงานเตี้ยมันจะร้อนอย่างเครื่องจักรตัวนี้ที่มาจากเยอรมันมันเป็นเครื่องจักรที่เขามีอยู่แล้วถูกไหมฮะจริงๆเขามีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยแทบจะเป็นแฮนด์เมดเลยเนื่องจากว่าเรามีตัวห้องปรินติ้งด้วยเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยถ้าลายเคลือบเขาก็จะเป็นลายเคลือบปกติที่เคลือบแค่สีแดงสีขาวสีน้ำเงินแต่พอของเราเนี่ย1คือเราไม่ได้ทำวัตถุดิบเองเครื่องล้างเราก็ต้องยาวขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็บวกกับว่าเราทำอินไลน์ปรินติ้งนั่นแปลว่าตัวเครื่องก็ต้องยาวขึ้นไปอีกพอมันเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่อย่างบ้านผมผมใช้เมทัลชีทหลายอย่างมากมันจะเป็นแบบว่าเอาไว้กั้นบ้านเอาไว้ทำหลังค
คาทำกันศาสตร์อะไรเงี้ยแต่มันจะมีลายอยู่อ่ะมันจะมีลายแบบเหมือนเป็นลอนๆปึ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนในการทำลอนอะ จริงๆ ของโบเนี่ยคือวัตถุดิบสำหรับเอาไปทำรอนพวกนี้นะคะแต่ว่าของ Empower Steel เนี่ยไม่ได้ทำรอนพวกนี้ แต่เราส่งวัตถุดิบที่เป็นม้วนๆเนี่ยเข้าโรงรีดทุกโรงในประเทศไทย กว่าจะได้ลอนอย่างนั้นก็ต้องไปโรงงานที่ย่อลงไปอีก ใช่ อันนี้มันคือเหมือนสารตั้งต้นเลย คุณจะไปทำลายทำรอนทำอะไร whatever ที่นี่กี่ปีแล้วอะครับ ของ Empower เนี่ยเปิดมาเนี่ยประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ เป็นลายใหม่ของบริษัทแม่ ซึ่งบริษัทแม่ก็คือ เพิ่มสิน Steelworks จำกัดมหาชนค่ะ กี่ปีครับอันนั้น 35 ปีแล้วค่ะ เครื่องจักรดูใหญ่มากเลยเนาะขั้นตอนเยอะราคาประมาณกี่ตังค์นะ ลงทุนไป 2,500 ล้านค่ะ รวมที่ดินด้วยไหมนะอันนี้ ไม่รวมค่ะ โอ้โห แค่จากมองไปถึงนี้จนสุดนี้คือ 2,500 ล้านเหรอ ใช่ค่ะค่าก่อสร้างตั้งแต่ฐานล่างยันติดตั้งเครื่องเสร็จ ฐานล่างน่าจะแพงเพราะเครื่องจักรมันหนัก ต่อไปครับ หลังจากเราคลี่น้องเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อครับ ทีนี้ก็จะเป็นแผ่นตามลายโปรเซสแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าโล A กับโล B มันต่อกัน ก็คือผ่านตรงนี้ค่ะ ข้างบนเนี่ยมันจะกดลงมา ข้างล่างมันก็จะเจาะแผ่น A กับแผ่น B เข้าด้วยกัน หมายความว่าไอการเชื่อมกันหรือว่าการแม็กติดกันตรงเนี้ยไม่ได้แม็กเพื่อเวลาเอาไปใช้เป็นเมทัลชีทใช้เป็นผนังอะไร แต่เพื่อการโปรดักชันเฉย ใช่ เพื่อไม่ให้สติปมันขาด เดี๋ยวนะครับ มันถูกม้วนขึ้นไปอย่างนั้นเหรอฮะ ตรงนี้เราจะเรียกกันว่าสต็อกแผ่น คือเนื่องจากว่าลายเนี่ยมันเป็นแค่ลายเดียวใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากโปรเซสนี้เป็นต้นไปเนี่ยลายจะไม่สามารถหยุดได้แล้ว นั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่าฝั่งนี้เนี่ยไม่สามารถเสิร์ฟคอยมาเร็วทัน ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ว่าดาวเครื่องช้าลง แต่ว่าแผ่นเหล็กยังไหลเข้าไปในโปรเซสลายได้อย่างต่อเนื่อง ดูเพลินๆดีเนาะ ๆ แต่พอรู้ราคาก็ไม่ได้อยากได้ไว้ที่บ้านแหละ ดูเปิดวิดีโอเราขึ้นจอทีวีใหญ่ๆดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ cleaning section นะคะเหล็กเรานำเข้ามาจากทั่วโลกเลย ขั้นตอนการล้างเนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าจะล้างตัวน้ำมันออก หรือล้างตัวฝุ่นที่มากับเหล็กออก เราต้องล้างออกหมดเลย เพราะไม่งั้นถ้าเราล้างน้ำมันออกไม่หมดเคลือบสีไม่ติด ถ้าเราล้างฝุ่นออกไม่หมดการเคลือบสีไปแล้วสีก็จะเป็นเม็ดๆโดยขั้นตอนการล้างเนี่ยค่ะเราแบ่งเป็น3 station ด้วยกัน station แรกเนี่ยเราจะล้างกันด้วยเคมีที่เราจะเรียกกันว่าบอนเดอร์ไหลค่ะก็เป็นสูตรน้ำยาเคมีของทางบริษัทน้ำยาเคมีมาค่ะซึ่งตัวบอนเดอร์ไหลเนี่ยจะล้างแค่น้ำมันส่วนสเตชันที่2กับ3เนี่ยเราจะล้างด้วยตัวน้ำค่ะน้ำร้อน แต่ว่าข้างในนั้นเนี่ยเราจะมีแปรงขัดด้วย ระบบแรกเลยอยู่กับบอลเดอร์ไหลนี่ประมาณกี่นาทีฮะ มันวิ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะมันเลยเป็นที่มาว่าตัว cleaning section มันต้องยาวขึ้นไปนิดนึง ตั้งแต่บอลเดอร์ไหลจนล้างน้ำ2 รอบเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่เกินนาทีค่ะจากโปรเซสเริ่มต้นจนถึงที่เราเห็นม้วนเก็บให้ลูกค้าเลยเนี่ยใช้เวลาแค่10 นาทีค่ะ แล้วน้ำหรือสารเคมีที่เราล้างเสร็จแล้วถูกวิ่งไปบ่อบำบัดนี้ป่ะครับ ใช่ค่ะบ่อบำบัดก็จะอยู่ข้างนอก เราจะบำบัดจนเป็นน้ำ RO เลย ก็คือน้ำทุกคนดื่มได้เลย แล้วก็นำกลับเข้ามาใช้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนตรงเนี้ยเหล็กจะดึงขึ้นชั้นบนแล้วค่ะ เราจะต้องไปชั้นบนกันแล้วค่ะ และเราต้องขึ้นไปดูใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นู่นไอคนนั้นมีปัญหาแน่ เราต้องขึ้น ซึ่งเราต้องขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนค่ะ แน่นๆดิแน่นๆอยู่นั่นนะครับเดินไปด้วยกันดิกูกลัว ไม่เป็นไรมั้งขาขึ้น เดี๋ยวเราเกาะราวบันไดไว้นะคะ โอ้ยเราสูงไปโอ้ยเราสูงไป ยัง โอ้ ยัง น่ากลัว ยัง มาก ยังตรงเนี้ยยัง โอ้ยเราสูงไปโอ้ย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  โอ้โหดูมันจิกเสื้อแบบ ไม่เป็นไรนะแอลลูก นี่ไปยืนตรงนู้นมันมีตู้อยู่ เซกเตอร์นี้คืออะไรครับ เซกเตอร์นี้จะเป็นการเตรียมผิวเหล็กแล้วค่ะ การที่เหล็กกับสีจะติดกันได้เนี่ยจะต้องมีน้ำยาประสาน ก็คือจะต้องเตรียมผิวเหล็กก่อน เคลือบเข้าไปบางๆ1 ชั้น ตรงนี้เราจะเรียกกันว่า chemical coat ค่ะตัวทองๆที่เห็นคือน้ำยาแล้วค่ะ ถังอันนี้คืออะไรฮะ ถังน้ำยาค่ะ มันจะปั๊มขึ้นไปข้างบนค่ะ ปั๊มไปแล้วก็เกิดเป็นน้ำในตัวสีทองๆนี่แหละ ใช่ เจ้าท่อนั้นคือท่ออะไรครับ ท่อดูดควันโฟเวนต์ออกไปค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเคมีคอลแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยออกไปเลยเนี่ยคนจะทำงานไม่ได้ คือโซเวนต์มันก็เป็นพวกทินเนอร์หรืออะไรสารระเหย ก็ถ้าปล่อยออกไปเปล่าๆเลยก็ชาวบ้านแถวนี้ก็น่าจะยิ้มแย้ม ซึ่งจริงๆ ทุกสเตชันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสเตชันนี้หรือว่าตรงเตาอบเนี่ยจะมีตัวที่ดูดออกไป แล้วก็บำบัดแล้วก็เอากลับเข้ามาใช้ใหม่ เอ้าเราไปไหนต่อครับจากนี้ เราไปที่เริ่มที่ห้องพัมเมอร์โคเตอร์ค่ะ การเคลือบสีทฤษฎีคร่าวๆค่ะ มันคือการเคลือบแล้วก็ไปอบดาวเทมป์ลงมาให้เหล็กอยู่ในอุณหภูมิปกติก่อนที่จะเข้าไปสู่ห้องเคลือบอีกห้องหนึ่งห้องเคลือบห้องแรกเนี่ยเราจะเป็นเคลือบพาร์เมอร์หรือสีรองพื้นเหมือนเราทาสีบ้านเลยค่ะต้องมีสีรองพื้นก่อน ซึ่งนั่นคือเคลือบที่ 1 เคลือบที่1ค่ะอันที่2คือสีจริงเลยค่ะ อ่ะ
กลิ่นเนี้ยคุ้นเคย ตัวนี้จะเป็นถังสีค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มที่ดูดขึ้นไปที่ถาด เราสังเกตว่าคนที่คุมเรื่องสีอยู่ไม่มีใครใส่หน้ากากกันนะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยแต่ละห้องมันจะมีระยะเวลาการทำงานค่ะ อย่างอันเนี้ยเนี่ยคือจะอยู่ได้ไม่เกิน 10 นาที แล้วก็ต้องออก เคยมีใครเข้ามาทำงานแล้วไม่ยอมออกไหมครับ ไม่มีค่ะ ใช่ครับผมจะอยู่ที่นี่ พอเราเคลือบเสร็จแล้วเหมือนเราจะทั้งหมดก็คือ1ด้านถูกไหมฮะ อย่างอันเนี้ยเนี่ยคือจะเคลือบทั้งสีพาร์เมอร์ข้างบน และพาร์เมอร์ข้างล่าง เราจะเรียกกันว่าท็อปกับบอททอมค่ะ ก็จะเคลือบไปในเวลาเดียวกัน วิ่งออกไปห้องนู้นต่อเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะไปเตาอบเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ตอนเนี้ยเหมันผมอยู่เล่นมาริโอแลนด์ตะลุยด่าน อันนี้เป็นผา อันนี้เป็นลาวา อยู่ตรงกลาง ตรงนี้คือตู้อบใช่ไหม เตาอบค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นคอนติเนียมันก็จะเป็นเตาอบยาวๆอันหนึ่ง เหล็กก็จะวิ่งผ่านไปเรื่อยๆค่ะ เอาเฉพาะตรงนี้ก่อน อุณหภูมิมาเท่าไหร่ครับ 285 องศาค่ะ ในระยะเวลา เหล็กมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยไม่เกิน 1 นาทีถึง 2 นาทีก็ออก 1 นาทีเกือบ300องศา จากเตาอบร้อนๆมาถึงเครื่องตรงนี้เครื่องนี้ทำอะไรครับ เครื่องนี้เอาไว้ดาวเทมป์ของแผ่นเหล็กค่ะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้มัน 285 องศา การที่จะให้เหล็กไปสู่ห้องเคลือบต่อไปได้ เหล็กจะต้องกลับมาที่อุณหภูมิห้องก่อน ใช้อะไรครับในการลด น้ำค่ะ ก็พี่ๆจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองๆติดอยู่ที่แผ่นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการเคลือบพาร์เมอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะพร้อมสำหรับการไปเคลือบท็อปโค้ดก็ในห้องนี้ก็จะเคลือบท็อปโค้ดจะเห็นว่าโอเปอเรเตอร์ใส่หน้ากากแล้ว เพราะว่าพอมันเป็นสีท็อปมันมีความเข้มข้น แล้วก็เป็นสิ่งที่กลิ่นมันจะแรงขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าก็ยังมีตัวดูดเหมือนเดิม สีอะไรที่เป็นสียอดนิยมที่มีออเดอร์สั่งเยอะที่สุดของที่นี่ครับ จริงๆ เทรนด์ของเมืองไทยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นสีแดงแป๊ดๆเลย เขียวก็ต้องเขียวแบบเขียวสดๆ ตอนนี้จะเริ่มมาเอิร์ธโทนแล้วค่ะ สีขาว สีเทา สีดำ แต่ก่อนเนี่ยคนจะกลัวว่าเอาหลังคาสีดำแล้วมันจะดูดความร้อนเข้ามา อย่างที่บอกไม่ได้ชิ้นมันพัฒนามาเรื่อยๆ อย่างของ Empower ก็พัฒนาจนว่าสีที่เราเอาไปเคลือบเนี่ยค่ะ มันมีค่าสะท้อนความร้อนออก ก็จะทำให้บ้านข้างในเนี่ยไม่ได้ร้อนแบบเหมือนกับที่เรามุงสังกะสี หรือว่ามุงอะลูซิงค์ที่ไม่ได้เคลือบสี อย่างผมอะที่เป็นคนทำบ้านสีดำจะรู้ว่าเมทัลชีทเนี่ยทำมันมีประโยชน์ได้หลายอย่าง คือถ้าเกิดคุณเอาไปทำเรื่องของการมุงบ้านหรือหลังคาเนี่ยมันจะมีการฉีดวัสดุพวกแบบเป็นฉนวนกันความร้อน หรือว่าโฟมที่สามารถลดเสียงได้คือเมทัลชีทเนี่ยข้อดีของมันคือมันไร้รอยต่อ และมันไม่มีน้ำหนักที่หนัก เวลาคุณไปทำกันศาสตร์ทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะเบา แต่มันมีเสียงเวลาฝนตกคุณนึกออกไหมมันจะมีโป๊ะปะโป้งแป๊กโป้งแป๊กโป้งแป๊กคุณนึกถึงสังกะสีเลยอันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดดังนั้นจะมีการใช้โฟมฉีดพอฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นปุ๊บเสียงมันก็จะเบาลง เสร็จจากโปรเซสเนี้ยเนี่ยมันก็คืออบเหมือนเตาเมื่อกี้เลย แล้วก็ดาวเทมป์เหมือนเตาเมื่อกี้เลย แต่โรงงานนี้เวลาลงเนี่ยเราโรยตัวลงไปใช่ไหมฮะ อ๋อใช่ค่ะ ชอบต้องตอบใจ ตอนนี้เราจะอยู่ในส่วนของห้องปรินเตอร์ค่ะ อ๋อปริ้นลายอย่างนี้ ปริ้น ป่ะครับ ลายเลยค่ะที่เมื่อกี้เราบอกว่าเรามีลายไม้ลายสนิมลายหินอ่อนพวกนี้ก็คือผ่านการทำโลปรินเตอร์จากห้องนี้เนี่ยแหละค่ะคือยิ่งเรามีโลเยอะเท่าไหร่ลายเรายิ่งลงลึกขึ้นเท่านั้น ถ้าให้นึกถึงเหมือนเราสกรีนเสื้อค่ะถ้าจะสมมติว่าจะสกรีน1ลายเนี่ยสีต้องมาทีละชั้นใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกันเลยก็จะเป็นโค้ด1โค้ด2โค้ด3ไป นั่นหมายความว่าการปริ้นลายของ Empower Steel มีความนูนด้วยป่ะครับ มีผิวสัมผัสด้วยค่ะ สีที่เราจะเอามาใช้พิมพ์เหล็กอ่ะมันต้องเป็นสีประเภทไหนมันถึงจะติดอ่ะพวกนี้มันวัสดุที่มันอยู่กลางแจ้ง มันอาจจะมีการหลุดได้ง่ายมากกว่า คือจริงๆนะถ้าเกิดเรามองกันสีพื้น ถ้าเหมือนเราสกรีนเสื้อใช่ปะเสื้อเป็นสีดำเราจะทำมาจากข้างบนเลยค่ะเมื่อกี้หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ยจะใช้หมึกและไม่ได้ใช้สีแล้วค่ะจะเป็นหมึกแต่ว่าเป็นหมึกน้ำเหมือนกัน ในแต่ละเครื่องเนี่ยก็จะแอพพลายตัวหมึกเข้าไป แต่ว่าไม่ว่าจะตัวหมึกเองหรือตัวสีเองเนี่ยก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพ ซึ่งเครื่องตรงนี้เนี่ยเราเอามาจากเกาหลี เพราะว่าดีที่สุดในโลกละสีก็จะเอามาจากสีของโนรุเกาหลีเหมือนกันเพราะว่าเทคโนโลยีของโนรุเนี่ยดีที่สุดในโลกเช่นกันเพื่อที่ว่าลูกค้าเอาไปใช้หน้างานจะภายในหรือภายนอกเนี่ยคือใช้ได้เหมือนกันหมด พอพิมพ์สีเสร็จเราถึงทำการเคลือบอีกชั้นไหมฮะ พิมพ์สีเสร็จปุ๊บเราจะเคลือบปิดผิวแล้วค่ะ ตรงนี้แหละที่ทำให้สีมันจะไม่หลุดไม่ลอก ใช่ ต่อไปคืออะไรครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะคะจะเป็นตัวเอาไว้ปิดผิวของตัว printing ค่ะอย่างห้องนี้ก็จะเป็นตัวเคลียร์โค้ดให้นึกถึงเวลาผู้หญิงทาเล็บเสร็จแล้วเขาก็จะเอาน้ำยาใสๆมาทาอีกทีนึงเคลียร์โค้ดเหมือนกันทีนี้พอตรงนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัว printing section เนี่ยก็จะ complete สมบูรณ์แบบ ก็เดี๋ยวเราไปตรงทางฟิล์มเลยค่ะ ตรงนั้นก็ดูมีอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องขึ้นเลยใช่ไหมครับ คืออันนี้จะเป็นฟิล์มค่ะของเราจะมีฮอตฟิล์มกับมีโคฟิล์มถ้าฮอตฟิล์มให้พี่ๆนึกถึงเวลาเราซื้อทีวีมาแล้วมันมีพลาสติกใสๆให้เราลอกแล้วเราจะรู้สึกว่ามันลอกง่ายๆไม่มีกาวอันนี้คือฮอตฟิล์มก็คือใช้ความร้อนที่หลงเหลือของแผ่นเหล็กมาแอพพลายฟิล์มเข้าไปสิ่งที่เอาไปใช้คือเวลาที่ลูกค้าเอาไปรีดเอาไปติดตั้งแผ่นมันจะไม่มีรอยขูดขีดค่ะ แล้วทำไมต้องมีบันไดลงไปด้านล่างด้วยครับเนี่ย เนื่องจากฟิล์มมันจะไว้ข้างบนค่ะแล้วก็ดึงลงไปข้างล่างแผ่นเหล็กจะอยู่ข้างล่าง มันก็เลยต้องมีช่องให้โอเปอเรชั่นเดินไปเพื่อติดฟิล์ม ทีนี้มีฮอตฟิล์มแล้วมีพระนครฟิล์มไหมฮะ ดูคัดฟิล์มอะไรเงี้ยฮะ
เรามีโคฟิล์มอยู่ตรงนู้นนะคะโคฟิล์มจะอยู่ท้ายลายเลยเนื่องจากว่าโคฟิล์มมันคือสติกเกอร์เนี่ยค่ะสติกเกอร์ใสๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ต้องใช้ความร้อนที่หลงเหลือของเหล็กแล้วเราอยู่ที่ end process ได้เลย ซึ่งอันนี้แล้วแต่สเปคว่าลูกค้าสั่งอะไรมา ใช่ฟิล์มเนี่ยจะเป็นออปชั่นเสริมแต่ถ้าเกิด M Unique เนี่ยคือจะติดเป็นสแตนดาร์ดไปเลยเนื่องจากว่าพอมันเป็นลายต่างๆเนี่ยการที่จะใช้สีทัชอัพมันทำไม่ได้แล้วฉะนั้นเราต้องป้องกันจนสุดให้ลูกค้าไปเลย ก็อย่างเมื่อกี้เรามีฝั่งขาเข้าเราจะเรียกกันว่า entry accumulator แล้วเราก็จะมี exit accumulator ก็คือตัวบัฟเฟอร์ขาออก ใช่เพื่อที่ว่าชะลอให้กับคน inspect หรือว่าคนที่เอา packing อะค่ะเขาได้มีเวลาทำงานนิดนึงเผื่อว่ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยลายตรงฝั่งขาออกเนี่ยสามารถหยุดได้ การขึ้นลงเนี่ยมันช่วยยังไงนะครับ คือช่วยสปีดของลายค่ะคืออย่างถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยทำโดยไม่มีปัญหาเนี่ยมันเหมือนเวลาเราเทน้ำอะค่ะสูงแล้วก็ลงมาต่ำ ถ้ารู้สึกว่าจะมีปัญหาก็ดึงสูงขึ้นเหรอครับ ใช่ดึงสูงขึ้น อ๋อ มันก็จะยาวขึ้นไปอีก คือโรงงานก็เป็นการทำงานที่ไม่อยากให้มีจุดผิดพลาด เพราะว่าไม่งั้นทั้งลายมันพังหมด ยอดสั่งจองที่เนี่ยมันผลิตทันไหมฮะ หรือว่ามันแบบมันต้องเร่งกับเวลามากๆเลย ไม่ต้องเล่นขนาดนั้นเพราะว่าเราใช้วิธี forecast ของลูกค้ามาเซลล์เนี่ยจะไปเก็บออเดอร์ลูกค้ามาในแต่ละเดือนค่ะว่าลูกค้าจะใช้สีอะไรความหนาเท่าไหร่หรือว่า product เทียร์อันไหน หลังจากนั้นเนี่ยทางวางแผนผลิตเขาจะมาวางแผนแล้วว่าตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 30 เนี่ยจะผลิตอะไรเพื่อนำส่งให้ลูกค้าเดือนถัดไปได้ ตรงนี้เราจะเรียกว่า inspection room นะครับ visual inspection ก่อนที่เราจะไป property inspection ก็คือ test ค่าสีต่างๆ เราต้องดูก่อนว่าสายตาของเราเนี่ยให้เหล็กนั้นผ่านไหมในห้องนี้เราก็จะดู defect ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นบนผิวเหล็กหรือแม้แต่ตัวสีตัวขอบทุกอย่าง ตรงนี้เราจะดูที่ physical ทั้งลายเนี่ยจะมีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมหมด แต่สงสัยข้อหนึงตรงนั้นที่ป้ายเตือนห้ามไปเดินตรงนั้นใครจะเดินท่านั้นได้นะฮะเห็นไหมที่เป็นรูปเท้าอ่ะ มันเขียนว่าห้ามมูนวอล์ก ห้ามหมุนวกหรือห้ามไต่ใช่ไหม อาจจะแปลว่าอย่าทำตัวส้นตีนก็ได้นะ อย่าถามอะไรโง่ๆเลย 1 2 3 4 ก็8 ตีนไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า นั่นจะเป็นลายไม้ค่ะ เฮ้ย เหมือนไม้แผ่นเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นฟินิชโปรดักต์แล้วค่ะ เราก็จะส่งลูกค้าแบบนี้ จากทิชชู่แนวนอนเราก็พลิกเป็นแนวตั้งค่ะ เหล็กสีทุกม้วนเราจะต้องพลิกเป็นแนวตั้ง เนื่องจากว่าถ้าเราเป็นแนวนอนไปเนี่ยการขนส่งบนรถเนี่ยมันก็ขูดขีด หรือว่าเอาไปวางที่แวร์เฮาส์ลูกค้าถ้าไม่สะอาดเหล็กก็จะเป็นรอย อ๋อที่บอกว่าบางคนเอาไปใช้เป็นวัสดุปิดพื้นผิว ใช่ค่ะ ก็คือเป็นแบบนี้เลย ใช่ ก็คือเอาหน้ากว้างเนี้ยไปแปะเข้าไปเลย หลังจากที่เราดูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรารับประกันคุณภาพยังไง หรือว่าที่โบบอกว่ารับประกัน 35 ปี 15 ปี 2 ปีเนี่ยเรารับประกันได้ยังไงก็คือผ่านการตรวจสอบตรงนี้ค่ะ คืออย่างเครื่องนี้ค่ะ อย่างสมมุติว่าเรากำหนดชั้นเคลือบหนา 25 ไมครอน เราจะรู้ได้ไงว่าเราเคลือบไปแล้วเนี่ยแล้วมันได้ตามนั้นจริง ๆ ตรงนี้เขาก็จะทดสอบโดยการที่เจาะลงไปที่แผ่นเหล็ก เจาะลงไปที่ชั้นเคลือบ ซึ่งเราก็จะตรวจสอบทุกล็อตที่ออกมา สีดำที่อยู่ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นตัวเนื้อเหล็กอย่างนี้ป่ะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็กค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีรองพื้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีจริง ตอนนี้เมทัลชีทในตลาดเมืองไทยเนี่ยมีหลายเกรดมาก เกรดต่ำสุดคือที่มาจากจีน มันอยู่ได้ไม่เกิน 2 ปี ปีหนึ่งเนี่ยจากสีแดงจะเริ่มกลายเป็นสีชมพู ปีที่ 2 สีชมพูเริ่มกลายเป็นสีขาว แต่ความแข็งแรงไม่ได้ลดใช่ไหมฮะ ลดค่ะ คือชั้นเคลือบของเหล็กนำเข้าเนี่ยมันบางมาก การรับประกันเลยไม่มี แต่ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นโรงงานที่ผลิตในไทย ที่ว่าเขามีการรับประกันขึ้นมาจริงๆ เพราะอย่างของโบเนี่ยก็จะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่รับประกันให้ 35 ปี หนา หนา อันนี้ก็จะหนา 0.5 วัสดุดีมากเลยครับ สนใจปูให้ที่บ้านไหมครับ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ซึ่งของเราแต่ละอย่างเนี่ยค่ะเรารับประกันหมด เราแบ่งแยกให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยว่าเรารับเหล็กเท่าไหร่แล้วเรารับสีเท่าไหร่ คือไม่งั้นเนี่ยบางทีลูกค้าใช้งานผิดประเภทไปเนี่ยคือการรับประกันมันก็จะหลุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้เมทัลชีทหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือคนติดตั้ง ถ้าช่างที่ขาดประสบการณ์เนี่ยคือเกิดติดตั้งไปแล้วสกรูที่ใช้ไม่มีคุณภาพหรืออะไรพวกนี้หลังคาก็จะรั่วหรือแม้กระทั่งว่าเวลาช่างใช้ลูกหนูตัดแผ่นเหล็กหน้างานแล้วลืมทำความสะอาดก็คือต้องกวาดออกต้องอะไรพวกนี้ไอเศษเหล็กที่อยู่นะคะพอฝนตกปุ๊บเนี่ยสนิมก็เกิด แล้วสเตชันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือการวัดค่าสีค่ะเราจะมีแผ่นมาสเตอร์อยู่แล้วก็ทุกครั้งที่เราผลิตอะค่ะเราจะเอามาเทียบกับแผ่นมาสเตอร์ว่าสีเหมือนกันไหมหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ๆอยากได้สีใหม่เลยที่เป็นโทนสีของพี่ๆเลยเนี่ยโบก็จะใช้เครื่องนี้ในการดูดสีออกมาว่าเป็นสีอะไรแล้วก็ส่งไปบริษัทเหล็กผสมสีมาส่วนอันนี้ก็เนื่องจากว่าแน่นอนว่าลูกค้าจะไม่มีเครื่องพวกนี้ใช่ไหมคะเวลาลูกค้าทดสอบว่าเหล็กล็อตนี้กับล็อตใหม่ที่เอาเข้าไปเนี่ยสีเหมือนกันไหมแสงพวกนี้จะแทนแสงพระอาทิตย์แสงในตัวบ้านแสงในตึกอะไรพวกนี้ค่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นวอร์มไว้อยู่ในบ้าน วอร์มไว้ ตึก UV อ๋อ อันนี้คือเครื่องเอาไว้เช็คโฮมโคตติ้งค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนที่เราบอกว่าเรามีตัวเคมีคอลโค้ดใช่ไหมคะ คือตัวเต็มผิว เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ผิวที่เราเคลือบเข้าไปเนี่ยมันได้ชั้นจริงๆ ก็คือผ่านกันตรงนี้ หรือว่าเราอยากจะรู้ว่าในเหล็กเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเช็คได้ อย่างอันนี้สีอะไร
ผมที่น้องทำมานี่ เอาไปเข้าเครื่องวัดตรงนู้นก่อนนะ ถามเผื่อน้องๆที่กำลังดูรายการอยู่คนที่อยู่ในโรงงานนี้ได้เกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับเรื่องสีอย่างเงี้ยต้องเรียนอะไรกันมาครับเนี่ย เรียนอะไร วิทยาศา วิ สต ท ร์ ยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ห้องแลบทั้งหมดเนี้ยค่ะโบก็พยายามทำแล้วให้ได้การรับรองมาตรฐาน ISO 17025 ก็จะเป็นมาตรฐานสำหรับทั่วโลกว่าเรา verify ตัวเองได้ หรือว่ามีใครเอามาตรวจสอบก็ตรวจสอบได้เหมือนกัน ไอ้เลข 17025 นี่ได้ยากนะครับยากมากน่าจะโอ้โหหลายปีเลยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทสเทนไซด์ค่ะ ความยืดหยุ่นของเหล็ก อันนี้เราจะเรียกกันว่ากระดูกหมา เราจะตัดแผ่นเหล็กเป็นเหมือนกระดูกหมาก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือจะเอามาดึง อันนี้จะเป็นการทดสอบตัววัตถุดิบขาเข้าค่ะ เราต้องดึงดูก่อนว่ามันได้ค่าเทนไซด์ตามที่เรากำหนดหรือเปล่า ซึ่งเราจะดึงจนกว่าเขา snap เหรอครับ ใช่ค่ะ มันก็จะขาดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ การดึงเนี่ยมันขาดตรงท่อนไหนมันสามารถบอกความหมายของมันได้ว่าเทนไซด์มันเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดค่าเทนไซด์ไว้700เนี่ย จริงๆมันอาจจะควรจะขาดท่อนนี้แต่มันไปขาดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเคยมีไหมฮะเคสที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้ มีเหล็กตัวนั้นเราก็จะไม่ผลิตเป็นเหล็กพามเกรดแล้วค่ะ อันนั้นอาจจะต้องไปผลิตเป็นเหล็กเกรด B หรือเกรด C ไปแล้ว ก็คือคัดเกรดไปเลย เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องดูป้องเทสกับ Impact Test ค่ะ ก็คือจะเป็นลูกตุ้มดีดลงมา เพื่อดูความยึดเกาะของสี ยืดหยุ่นพอไหม อย่างอันเนี้ยเราดูตรงโดมค่ะ ไม่ลอกเลย อันนี้คือไม่ใช่กระสุนนะฮะที่ยิงเข้ามา ใครเห็นก็ว่าทะลุตอนผมเห็นนะโอ้วิ่งมาที่พุทธังอรสนังทำมังอาโถ กันกระสุนได้ไหมนะ รู้สึกอะไรไหม เอาออกสิรู้สึกเอาออกผมรู้สึกเลย ส่วนห้องนี้จะเป็นห้อง R&D ค่ะ อันนี้แหละน่าสนใจละ เมื่อกี้ที่พี่ๆถามว่าตัว Pattern Paint ออกมาผิวเต็มจะเป็นยังไงก็ดูตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างนี้ก็คือเอามาทำบานตู้จะมีลายสนิม อันนี้ก็จะเป็นลายปูนล็อฟลายไม้อ่อนลายไม้เข้ม เฮ้ยตรงนี้พวกคุณหลบทางผมนิดนึงหลบคุณหลบนะคุณหลบไปทางนี้นะ ไม่ เมีย ไม่ เมียจ๋าเมียจ๋า ซึ่งจริงๆห้องนี้ค่ะคือห้องจำลองลายใหญ่นี่แหละค่ะก็คือถ้าสีใหม่มาหรืออะไรมาเนี่ยก็คือจะทำด้วยมือคนก่อน อย่างที่นี่เราเคยทำสีหรือลายไปแล้วกี่แบบกี่อันบ้าง มีทั้งหมด 8 ลายเลยค่ะ 8 ลาย วัสดุที่เป็นเมทัลชีตหรือว่าไอ้แผ่นแบบเนี้ยแผ่นเหล็กแบบเนี้ยเวลาขายเนี่ยเขาขายกันเป็นตารางเมตร หรือว่ามันเป็นยังไงครับ ถ้าอย่างของ Empower Steel ขายไปเราจะขายเป็นกิโลค่ะ กิโลเมตร ยกลูกกิโลกรัม โอ้ my god เพราะเรายกลูกไปค่ะ ก็จะขายไปเป็นกิโลตามแต่ละม้วนค่ะ แต่ว่าพอเอาไปถึงโรงรีดเขาจะขายเป็นเมตรค่ะ ซึ่งอนาคตจะเห็นลายที่เพิ่มกว่านี้อีกไหมครับ มีเพิ่มค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง develop ลายที่ 9 กับลายที่ 10 อยู่ ห้องอะไรฮะตู้ไอติมเหรอคะเนี่ย อย่างเมื่อกี้ที่โบบอกว่ารับประกัน 35 ปี แล้วพี่ๆถามว่าต้องรอไปอีกกี่ปี ห้องเนี้ยจะเป็นห้องเร่งสภาวะค่ะ 35 ปีภายนอก 2 เดือนข้างใน มันจะพ่นน้ำเกลือตลอดเวลาค่ะ เพื่อทดสอบว่าเหล็กมันจะกัดก่อนที่กี่ปีทำแมชชีนของแท้เลยค่ะ น้องคนที่อยู่ข้างในนี่อยู่ผ่านมากี่ร้อยปีแล้วครับที่ผ่านมา เข้าทำงานตอนอายุ 18 เดี๋ยวออกเย็นนี้ก็น่าจะ 30 แล้ว แล้วอีกห้องนึงอะครั แล้ บ วส่วนอีกห้องหนึงก็จะเป็นทดสอบว่าสีเนี่ยมันจะเฟดเมื่อไหร่ หรือว่าที่เราบอกสีซีดแล้วสีซีดแล้วเนี่ยก็จะเร่งเหมือนกัน เหมือนมีดวงอาทิตย์อยู่ข้างในเลย ก็คือปล่อยแสง UV ตลอด 24 ชั่วโมง อย่างนี้ก็แปลว่าเราจะครบทุกขั้นตอนแล้ว นี่คือฟินิชกู๊ด อันนี้คือเหล็กม้วนสีค่ะ ข้างนอกสีไหนข้างในก็สีเดียวกัน แล้วอย่างนี้คู่ค้าที่จะมารับต่อมีใครบ้างครับ จริง ๆ มันคือโรงรีดทั่วๆไปในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของ Empower Steel จะมีส่งออกไปที่พม่ากับออสเตรเลียค่ะ อย่างสีแดงม้วนยาวๆ ใหญ่ๆ นี้ก็คือเดี๋ยวไปออสเตรเลียแล้วค่ะ แล้วอย่างสีเหลืองอะครับ เยลโล่ค่ะ วันนี้ดีใจเนาะเป็นเกียรติมากเลยได้มาดูตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้เหล็กคิดว่ามันสามารถไปทำงานได้เลยจริงๆเปล่ามันต้องผ่านหลายขั้นตอน เราก็ต้องขอบคุณที่แบบเปิดโรงงานให้ดูฝากถึง Empower Steel หน่อยได้ไหมครับ ก็ Empower Steel ค่ะ เป็นโรงงานเหล็กเคลือบสีของคนไทยเลย เราเป็นโรงงานเดียวเลยใน Southeast Asia ที่ว่าทำเหล็กเคลือบสีพิมพ์ลาย เป็นบริษัทของคนไทยนะคะ ที่เรารับประกันเป็นมาตรฐานสากล ส่วนเครื่องจักรของเราเนี่ยค่ะคือเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดแล้ว คือมาจากเยอรมัน สินค้าที่ตัวท็อปของเราเลย เรารับประกันสูงสุด 35 ปี ก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเหมือนกันที่รับประกันถึง 35 ปี แล้วถ้าสินค้ามีปัญหาล่ะครับ สินค้ามีปัญหาไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรารับเคลมภายใน 24 ชั่วโมง แถมตอนจบครับ ผมไม่คิดว่าอยู่ดีๆ ที่นี่จะแบบไปกู้แบงก์มาแบบขอเงิน 5,000 ล้าน จะทำโรงงานเหล็กม้วน ก่อนที่จะเป็น Empower Steel อะครับ คือกิจการแรกเลยคืออะไรอะครับ แรกเลยของคุณปู่คุณย่าคือทำปี๊บขนมค่ะ สังกะสีเหรอ ใช่ ที่ปี๊บขนมใหญ่ๆเนี่ยค่ะ นั่นคือกี่ปีมาแล้วครับ น่าจะมี 50-60 ปีที่แล้วค่ะ พอเป็นรุ่นคุณพ่อ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำปี๊บขนมก็ไม่ได้ทำละ ก็มาขยายเป็นโรงงานเหล็กที่มันใหญ่ขึ้นค่ะ ของเพิ่มสินเนี่ยก็คือเป็นเทรดเหล็ก ก็คือรับมาขายไป แล้วก็ค่อยๆ เติบโตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมตอนโกงกอทำธุรกิจแรกขายก๋วยเตี๋ยวอะ เออว่ะ แล้วมาจบไงเป็น YouTube รีวิวก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน